งานแต่งครั้งที่แล้วแม่ไม่ได้มาร่วมแม่ก็เลยจัดงานแต่งให้อีกครั้งหนึ่งเลี้ยงกันทั้งหมู่บ้านเลยสนุกกันไหมคะแม่คงไม่มีคำอวยพรใดๆนอกจากรักกันแบบนี้แหละถูกต้องแล้วอย่าทำให้ลูกสาวฉันเสียใจนะคุณหญิงไม่รังเกียจผมแล้วหรอครับฉันเลิกรังเกียจนายเพราะฉันมั่นใจว่านายรักลูกสาวฉันจริงขอบคุณครับคุณหญิงเรียกฉันว่าแม่ได้ไหมครับคุณแม่อย่างนี้ดีกว่าครับคุณแม่ทีนี้ขอหนึ่งคำเป็นคติในการใช้ชีวิตคู่อย่างยาวนานครับคำหนึ่งคำที่จะทำให้ชีวิตคู่ยาวนานก็คงจะมีคำเดียวแหละอดทนยังไงล่ะลูกคือหนึ่งคำคือหนึ่งคำไม่น่าพอขอเพิ่มเป็น4ยังไงครับคุณพ่อคุณแม่ให้คำว่าอดทนขอเพิ่มเป็นทนแล้วทนอีกโอ้ทนแล้วทนอีกโอ้เอาละครับเอาละครับขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินขึ้นมาด้านหน้าเวทีหน่อยครับจะได้ใกล้ชิดกับแขกเรือในงานกันหน่อยนะครับในเมื่อวันนี้เนี่ยแขกผู้มีเกียรติของเรามากันเยอะมากทั้งหมู่บ้านเลยนะครับแล้วก็สักขีพยานเรียกว่าเต็มเปี่ยมนะฮะตามธรรมเนียมของเราเจ้าบ่าวก็คงถึงเวลาแล้วครับที่จะได้จุ๊บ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 กันดีไหมล่ะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจุ๊บเป็นทางการได้ไหมโอ้แม่สาวให้สูงI'm not afraid to die.